สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะกลับมาพบกับคนเฮ็ดฝายนะคะ หลังจากที่ฝนตกไปวังหันนี้นะคะท่านผู้ชมฝนไม่เท่าไหร่นะคะร่มบักยางแห้งนะคะ ตอนนี้กลับไปปล่อยนิดๆเบาๆนะคะ ตกมาซ้ำนี้ละค่ะนะคะยังเกิดขึ้นแน่นะคะตามสภาพนะคะ ตามสภาพระเนระนาดกับเก้าอี้นะคะยาแนวกันต่อนะคะกับบรรยากาศเอากระสียาแนวกันต่อนะคะบรรยากาศหลังฝนตกนะคะตกมาพ่อให้ดินกระชุ่มกระชวยนะคะนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะลมมาเพียบนะคะเห็นลุงด้วยนะคะบรรยากาศนะหนูเดี๋ยวติดอันไหนตะเคียนเหรอเดี๋ยวเอาขึ้นเดี๋ยวรถไม่โคมาอีกพ่อคุณพ่อมุ่นนะฮะเอาขึ้นเลยครับผมลุงงุนวะแกหลวงตาแกรู้บ่แกบอกว่าหลวงตาแกรู้ได้ไงว่าเราเอาขึ้นหลวงตาว่าไงเอาขึ้นเลยเท่ลุงก็เอาขึ้นแล้วของเท่หลวงตานะลุงนะแล้วแกว่าไงยิ้มมาดูแกจะมาดูพอดีอาจารย์เงินนะคะเกจิอาจารย์วัดตะอีเนาะที่เรานับถือกันนะคะเป็นพระที่อำเภอบ้านกวดนับถือเนาะเพิ่นกระถามตะจวงว่าตะเคียนทองนะคะเอาขึ้นแล้วใช่ไหมงั้นแสดงว่าลุงก็รู้ว่ามีตะเคียนทองมีไม่เคยบอกว่ะฮะพวกโอ้มีพ่อโอกูกระหาพอเฮียบอกว่าเนาะพอเฮียบอกว่าพอเฮียบอกแล้วมั้งกูกระหารู้แล้วพอบอกกูมีสายลุ้งขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมกับบรรยากาศหลังฝนตกนะคะน้อยนึงนะคะ16:30 นาทีไปแล้วนะมาไวเค็มไวนะคะแล้วก็ทีมงานเฮ็ดฝายพี่นากัตตะจวงนะคะก็เฮ็ดฝายนะคะเฮ็ดฝายต่อไปนะคะพอดีแล้วค่ะเพิ่นมาพอให้ได้ยาแนวตึมนะคะหม่องนี้มองไอ้ที่เฮายังบ่ทันได้ยาว่าแม่นยังบ่ทันได้มองที่เฮายาแนวนะคะแต่ต้องยาแนวเพิ่มนะคะวันนี้ก็พี่ณนะคะก็ขึ้นโครงนะคะขึ้นโครงบันไดนิเวศนะคะแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานกันต่อไปนะคะคงไม่ตกแล้วแหละปลาเห็ดฝายนะคะท่านผู้ชมเห็ดฝายอย่าเห็ดฝายนะคะมาแค่นี้นะยายชีทำไมแพะบ้านนู้นร้องดีจังเลยนี่เหรอร้องจนนะไปเห็ดฝายตอนละค่ะท่านผู้ชม